ในหัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการ Edit Symbol นะครับก็คือผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปรับปรุงนะครับค่าแฟกเตอร์ต่างๆของตัวอุปกรณ์นะครับ Symbol ที่ใช้อันได้แก่มีอะไรบ้างครับกลุ่มของตัว Process Line นะครับValve Equipment แล้วก็ Instrument และอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปกำกับแล้วก็แก้ไขนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวคัสตอมไมซ์ซิมโบลด้วยซึ่งเวลาที่เราจะเข้ามาทำการเพิ่มนะครับก็ต้องเข้ามาในส่วนของการ Edit Symbol เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือหน้าตาของเจ้าตัวไลบรารีที่เป็นอุปกรณ์ไอเทมของอุปกรณ์ที่เราสามารถที่จะเข้ามาแก้ไขตัวแฟกเตอร์นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวโปรแกรมกันดีกว่าครับวิธีการตั้งค่านะครับของตัวซิมโบลก็อย่างที่เข้าใจนะครับการลงแบบ PI Diagram เนี่ยคือมัน non scale ของตัวซิมโบลคือไม่ได้อิงกับ scale จริงคือเอาความเหมาะสมสวยงามนะครับโอเคให้เราไปที่ตัวนี้ครับ Manage Symbol นะในกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่ม Ribbon ของ Tool นั่นเองนะครับตัวที่เราจะเข้าไปตั้งก็คือ Edit Symbol ครับมีอะไรบ้างล่ะครับที่เราจะเข้าไปตั้งกันนั่นก็คือในกลุ่มของ Instrument ครับมาตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวหัวบอลลูนนะครับที่เราเรียกว่า General Instrument นะครับใต้ตัว General Instrument ก็จะเซตตัวไอเทมที่ชื่อว่า Fill Discrete นะครับที่เป็นหัวกลมตอนนี้เนี่ยก็จะมีดีเทลตามด้านขวามือนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนค่า Scale อย่างที่บอกนะครับตัวนี้default อยู่ที่6ซึ่งมันจะเล็กไปนะครับวิธีการแก้ไขพวกซิมโบลต่างๆเหล่านี้นะครับทำง่ายมากครับคือเลือกแล้วกดเมาส์ขวาครับเลือก edit object ครับตัวนี้จากนั้นนะครับก็ทำการเปลี่ยนครับค่า scale factor ตัวนี้นะครับจาก6เป็น8ครับเสร็จแล้วกดปุ่ม save ด้านล่างครับถัดไปครับ primary accessible นะครับ DCS ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดเมาส์ขวาครับเลือก edit objectใส่ค่าเป็น8นั่นเองนะครับเสร็จแล้วกดปุ่มเซฟครับเข้าไปเปลี่ยนนะครับเราไปที่ตัว Instrument Line ครับตัวนี้ขยายออกมาครับอยู่ในกลุ่มของ Signal Line นะครับตัวแรกครับก็คือ Electric Signal ครับโอเคนะครับเราทำการเลือกแล้วกดเมาส์ขวาแล้วก็เลือก Edit Object ครับเปลี่ยนค่า scale ครับ1มันจะ scale ใหญ่ไปสำหรับลายไทป์ตัวนี้นะครับโอเคเราเปลี่ยนเป็นสัก 0.3 นะครับเสร็จแล้วกดปุ่ม save ครับถัดมาอีกตัวนึงสำหรับลาย instrument นะครับนั่นก็คือจะเป็นตัว pneumatic signal ครับโอเคก็เลือกตัวนี้กดเมาส์ขวาครับ edit object ตัวนี้เราจะขอเปลี่ยนสีด้วยครับ color นะฮะกดปุ่ม color ได้เลยผมจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าตัวนี้ครับเสร็จแล้วก็ค่าสเกลเปลี่ยนเป็น 0.3 เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วกดปุ่มเซฟด้านล่างครับเสร็จแล้วกดปุ่มโค้ดครับ